เรื่องนี้นันว่ายอด เอกว่าเยี่ยม ยอดเยี่ยม น้ำท่วมแค่ไหนก็แพ้ใจพวกเรา สปสช.สปสช.มีใจเต็มใจ ช่วยพี่น้องประสบภัยน้ำท่วม ข่าวดีกับพี่คำรนในภาวะการวิกฤตน้ำท่วมอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยที่ต้องล้างไตที่บ้านนะครับแล้วก็ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงวันนี้ที่เราลงมาดูสถานการณ์เนี่ยส่วนหนึ่งเราก็จะมากับเพื่อนร่วมงานเรานะครับไปรษณีย์ไทยธนาคารเพื่อการเกษตรเกษตรกรเพื่อลงไปดูว่าพี่น้องประชาชนที่แม้ประสบปัญหาอุทกภัยนะครับยังได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ต้องเรียนนะครับว่าผู้ป่วยที่อาจจะประสบปัญหาน้ำท่วมและจำเป็นจะต้องล้างไตและมีการส่งน้ำยาล้างไตไปที่บ้านเนี่ยทางสปช.ไปรษณีย์ไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยยังคงเดินหน้าในการส่งน้ำยาล้างไตให้ถึงที่บ้านเหมือนเดิมเห็นว่าอาจจะมีบางพื้นที่นะครับหรือผู้ป่วยบางท่านเนี่ยที่น้ำยาล้างไตเสียหายนะครับเนื่องจากน้ำมาเร็วหรือว่าอะไรต่างๆนี้ท่านก็แจ้งมากับพยาบาลที่ท่านติดต่อเป็นประจำแล้วพยาบาลก็จะติดต่อไปยังไปรษณีย์ก็จะส่งน้ำยาล้างไตไปให้ท่านนอกจากนั้นถ้าถึงเวลาที่ช่วงน้ำท่วมพอดีท่านต้องใช้น้ำยาเนี่ยทางไปรษณีย์ไทยก็จะจัดน้ำยาไปอาจจะให้จำนวนมากขึ้นหน่อยนะฮะอย่างเดิมเนี่ยจะ1 เดือนแล้วตอนนี้ก็อาจจะให้เป็นเดือนครึ่งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อให้ท่านได้ใช้น้ำยาล้างไตในการดูแลต้องเรียนนะครับว่าผู้ป่วยน้ำล้างไตเนี่ยหากไม่ได้ล้างไม่กี่วันเนี่ยอาจจะมีผลเสียต่อร่างกายท่านนอกจากนั้นผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงนะครับก็ยังจะมีระบบเข้าไปดูแลก็เรียนประชาสัมพันธ์นะครับในช่วงภาวะน้ำท่วมเนี่ยพี่น้องประชาชนหากจะต้องไปรับบริการรักษาพยาบาลใดๆเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยก็ได้กำชับทางผมนะครับให้สื่อสารว่าถึงแม้เราจะมีนโยบายที่ยกระดับแล้วแต่พี่น้องประชาชนอาจจะยังไม่เข้าใจไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเดี๋ยวเกิดโรงพยาบาลหรือหน่วยบริการใกล้บ้านน้ำท่วมด้วยจะทำยังไงท่านก็ไปรับบริการที่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยทางสปช.ก็จะลงไปดูแลให้ก็สื่อสารกับทางหน่วยบริการต่างๆด้วยนะครับหากท่านให้บริการผู้ป่วยในภาวะน้ำท่วมเนี่ยก็ถือเป็นเหตุฉุกเฉินท่านสามารถเบิกเงินเพิ่มเติมมากับกองทุนหลักประกันสุขภาพได้ครับตอนนี้วันนี้ที่เราลงมาเนี่ยจะมีผู้ป่วยที่ติดอยู่ที่บ้านเนี่ย2 รายเราจะนำน้ำยาล้างไตไปให้เห็นว่าข้างหลังเราก็มีรถไปรษณีย์ที่เตรียมลงมานะครับในการที่จะนำเข้าไปให้ซึ่งอาจจะยากลำบากหน่อยถ้าอาจจะมีการลงเรือต่างๆก็เดี๋ยวเราจะต้องลงไปดูหน้างานด้วยนะครับปกติแล้วเนี่ยในเรื่องของการจัดส่งน้ำยาล้างไตในช่วงน้ำท่วมเนี่ยเราก็จะมีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติองค์การเภสัชกรรมแล้วก็โรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยนะครับก็จะมีการประสานงานว่าพื้นที่ไหนเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมเราก็จะดำเนินการเร่งนำเข้าไปให้ผู้ป่วยก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนที่พื้นที่ไหนที่น้ำท่วมแล้วเราก็จะจัดเรือไปส่งโดยเราก็จะมีการแรปตัวกล่องเนี่ยด้วยฟิล์มยืดเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้านะครับก็ไปส่งให้ถึงบ้านผู้ป่วยแล้วไปจัดเรียงให้ผู้ป่วยที่บ้านรวมทั้งก็มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเราพร้อมทันทีครับก็ตอนนี้ของพื้นที่อยุธยาแล้วนะครับก็มีน้ำท่วมทั้งหมด12 อำเภอที่ประกาศนะครับแล้วก็มีทั้งหมด12 อำเภอนะครับที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับแล้วก็ประกาศภาวะฉุกเฉินไปแล้ว6นะครับส่วนของสถานบริการสาธารณสุขนะครับโดยเฉพาะรพตต19 แห่งนะครับในพื้นที่จังหวัดแต่เราได้กำชับไปแล้วครับว่าทุกรพตตนะครับต้องพร้อมให้บริการผู้ป่วยนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงนะครับแล้วก็ต้องมีข้อมูลนะครับว่าผู้ป่วยคนไหนจะขาดยานะครับก็จะต้องเตรียมยาให้พร้อมนะครับทุกคนนะครับโดยเฉพาะที่หนักก็คือที่ท่านเลขาสปช.บอกแล้วก็คือผู้ป่วยที่ต้องล้างไตทางหน้าท้องซึ่งเรามีข้อมูลครบหมดแล้วก็ดูให้ครบทุกคนคือสถานพยาบาลนี่ยังบริการได้ตามปกตินะครับแต่ว่าเราจะมีการเพิ่มนะครับบริการคือออกไปข้างนอกในพื้นที่ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ
โดยในตัวสถานพยาบาลเองเราก็ยังให้บริการอยู่เหมือนเดิมในเขตพื้นที่เสนานี้ยังอยู่ในที่ปกติที่ยังให้บริการได้ มีการให้ออกบริการไปข้างนอก ก็คือขึ้นอยู่กับพื้นที่ครับว่าแต่ละพื้นที่เช่นสะดวกที่ทำการอบต.ที่ทำการของโรงเรียนหรืออะไรที่เขายังสามารถให้บริการชุมชนได้เขาก็จะไปเปิดบริการเพิ่มเติมครับ ในเรื่องของการช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็โดยเฉพาะผู้ป่วยนะครับแล้วก็ในเคสของผู้ป่วยที่จะต้องฟอกไตอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับทางเทศบาลตำบลหูเวียงนะครับได้จัดทำโครงการนะครับโดยใช้งบประมาณของกองทุนหลักประกันแห่งชาติส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติก็คือกองทุนสปสช.นะครับโดยจัดทำโครงการส่งเสริมสนับสนุนนะครับกิจกรรมในกรณีที่เกิดภัยพิบัติหรือโรคระบาดในพื้นที่ครับแล้วก็เรามีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับมีหน่วยบริการทางสาธารณสุขในเขตพื้นที่เรา3แห่งนะครับก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับหัวเวียงแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกระทุ่มแล้วก็อีกแห่งหนึ่งก็คือศูนย์บริการสาธารณสุขของเทศบาลตำบลหูเวียงนะครับก็มีหน่วยบริการแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับพร้อมที่จะลงไปดูแลผู้ป่วยนะครับในช่วงเกิดภัยนะครับเป็นพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมเป็นประจำเกือบทุกปีหรือจะเรียกว่าน้ำท่วมซ้ำซากเนี่ยนะครับเรามีการเตรียมแผนเผชิญเหตุนะครับทั้งในด้านงานป้องกันนะครับการดูแลฟื้นฟูและก็เยียวยานะครับในส่วนของงานสาธารณสุขเนี่ยเราก็มีเจ้าหน้าที่นะครับที่ร่วมทำงานเป็นภาคีเครือข่ายร่วมกับรพสต.ทั้ง2แห่งเนี่ยนะครับแล้วก็มีอสม.นะครับทั้ง23หมู่บ้านเนี่ยนะครับก็เป็นกำลังสำคัญที่จะลงไปดูแลในเรื่องของสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนและก็เคสผู้ป่วยต่างๆเช่นผู้ป่วยติดเตียงนะครับในส่วนของผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยในพื้นที่เรามี24รายนะครับแบ่งเป็นของตำบลบ้านกระทุ่ม11รายแล้วก็ตำบลหูเวียง13รายนะครับตรงนี้ก็มี LTC นะครับที่เป็นคนเข้าไปดูแลเป็นประจำอยู่นะครับพื้นที่ถ้าในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรงนี้นะครับตำบลหูเวียงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ลุ่มต่ำสุดนะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยลุ่มต่ำเนี่ยเราได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาถ้าเขื่อนระบาย800ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยในพื้นที่น้ำล้นตลิ่งแล้วคือน้ำท่วมเข้าท่วมบ้านเรือนแล้วนะครับและณปัจจุบันเนี่ยเขื่อนเจ้าพระยาระบายอยู่ 3,159 นะครับลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีณวันนี้นะครับน้ำเนี่ยปริมาณน้ำเท่ากับปี 54 นะครับแล้วก็เชื่อว่าคาดการณ์ว่าถ้าเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยยังระบายระดับนี้อยู่เนี่ยน้ำปีนี้จะมากกว่าปี 54 ก็เรามีเจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปดูแลสุขภาพตรวจสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ส่งเวชภัณฑ์นะครับสิ่งของที่อุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยนะครับก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลตลอดมีการเยียวยาในการเอาสิ่งของเนี่ยไปมอบให้บ้างเอาเวชภัณฑ์ไปมอบให้บ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรามีการรณรงค์เรื่องไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะครับก็พยายามจะให้พี่น้องประชาชนนะครับเอาถุงขยะเนี่ยเอาขยะเนี่ยใส่ถุงแล้วเราก็เตรียมจุดนะครับที่จะไปรับขยะนั้นนะครับโดยมีรถขยะไปจัดเก็บตามกำหนดเวลาที่ได้นัดหมายกับพี่น้องประชาชนตามจุดต่างๆส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในบ้านแต่ว่าถ้าบ้านริมแม่น้ำเนี่ยที่ระดับน้ำสูง3 เมตรกว่าเนี่ย3 เมตร 50 ถึง 3 เมตร 80 หรือนะครับในส่วนนี้เราจะต้องจัดเตรียมพื้นที่อพยพให้ก็มีหลายครอบครัวที่ขึ้นอพยพขึ้นมาอยู่บนที่สูงนะครับซึ่งเทศบาลก็จัดเตรียมให้นะครับส่วนหนึ่งเขามีการเตรียมตัวเตรียมใจนะครับแน่นอนต้องเตรียมใจด้วย เพราะว่าถึงเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากน้ำท่วมเป็นประจำเนี่ยนะครับตรงนี้ชาวบ้านพี่น้องประชาชนก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมหนึ่งในด้านของการช่วยเหลือตัวเองเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับถ้าเกินกำลังความสามารถนะครับหรือวัสดุอุปกรณ์นะครับไม่มีอย่างเงี้ยทางเทศบาลก็จะเข้าไปดูแลนะครับหรือก็จัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นต้องใช้ในภาวะการ
น้ำท่วมแบบเนี้ยนะครับก็ไปช่วยเหลือระดับน้ำนะครับบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลจริงๆแล้วสำนักงานนี่ก็ผมยกระดับลานพื้นที่เนี่ยขึ้นมาสูง2 เมตรแล้วนะครับอันนี้เป็นระดับน้ำที่ขึ้นมาท่วมที่ลานหน้าเทศบาล วิธีนี้สะดวกยังไงบ้างคะ โอ้ยมันสะดวกพูดถึงเราล้างเสร็จเนี่ยเหลือ2-3 ชั่วโมงเนี่ยเราจะไปไหนก็ไปได้ เราจะไปทำอะไรก็ทำได้ ถ้าเราไปล้างไตทางเส้นเลือดนะ เราต้องไปโรงพยาบาลแล้วไปทำอย่างน้อยๆก็ครึ่งวันแล้วเราไม่มีรถก็ต้องจ้างรถเขาไป แล้วก็จ้างรถเขากลับ ค่าใช้จ่ายมันจะเยอะ แล้วตอนนี้สุขภาพมันไม่ค่อยแข็งแรงไปผ่าเส้นเลือดหัวใจมา และล้มหัวไหล่หลุดหัวไหล่แตก มันก็เป็นอุปสรรคต่อเราเยอะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้ว ดีมากแล้วตอนก่อนนั้นโอ้โหแย่เลย ดูเหตุการณ์แล้วจะไปให้ได้ แล้วก็ไปรักษาหมอก็ดูหมอ อะไรมาหายดี ก็เลยทานข้าวได้ อะไรได้ดีแล้วเอาเรือไปรับที่ถนนครับ ก็มาให้เราเขาก็โทรมาบอก แล้วก็เอาเรือไปรับ2 ลำหมด เที่ยวหนึ่งก็18 ลังมั่ง20 ลังมั่ง อยู่ได้กี่วันคะ อยู่ได้เดือนหนึ่ง ก็ไม่เป็นอุปสรรค ไม่เป็นอุปสรรคพอเช้าเราก็ทำนี่เสร็จ แล้วก็ออกไปเดินดิรอบเสา30 มั่ง50 มั่ง แล้วเย็นก็เดินทัก20อะไรเงี้ยกินข้าวแล้ว ร่างกายเราก็จะช่วยย่อยช่วยอะไรดี ไม่ให้นอนติดเตียง เป็นโรคนี้ต้องออกกำลังแล้วใจสู้ อย่าไปท้อถ้าไปท้อไม่ช้ากูก็ตายน่ะไม่กี่ปี2-3 ปีตาย เห็นมีสมุดบันทึกทุกวันเลยไหมคะ นี่ไง ค่ะอันนี้คือพอบันทึกแล้วเราจะรู้อะไรบ้างคะ ก็เขียนทั้งหมดเนี่ยเช้าเนี่ย6 โมงกี่นาทีแล้วเราก็ทำเสร็จ6 โมงกี่นาทีพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาชั่งกิโล พอชั่งกิโลเสร็จก็มาเขียนสิ2,300 2,500อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จดไว้แล้วเวลาถึงเวลาหมอนัดเราก็ต้องไปให้หมอดูว่าน้ำยาเราออกดีฉี่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยความดันเป็นยังไงแล้วต้องลงหมดน่ะเบาหวานเป็นยังไงเราต้องลงในสมุดนี้หมอก็จะไปดูคนนี้อย่างนั้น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 หมอนิทัศน์หมอจันทร์นะที่โรงพยาบาลเสนานะแล้วถ้าเราไม่ดีไม่ออกเขาก็จะแก้ไขว่าเปลี่ยนน้ำยาเอา 1.5 3 หน 2.5 1 หนช่วงเช้ามันก็จะดีออกง่ายออกอะไรดีขึ้น เอวแค่เป็นไรครับ น้ำกัดเท้า อำเภอเสนาอายุทยากรุงเก่า พี่น้องพวกเราอยู่กับน้ำมานาน วันนี้น้ำท่วมแต่เมื่อวาน วันนี้น้ำท่วมแต่เมื่อวาน พวกเราสปสช.ก็มีใจเราไปช่วยเขาเสนาอายุทยาน้ำท่วมทุกคราแต่พ่ายแพ้น้ำใจสปสช.ก็ช่วยจับไว้ช่วยด้วยจิตใจที่มั่นคงน้ำใจซื่อตรงคือสปสช.ข่าวดีกับพี่คำรน